เล็กนิดเดียวโอ้นั่นแหละลูกคิดว่าจะใหญ่ให้รู้สวยมากจะถ่ายรูปภาพเข้าไปวันนี้คอนเซ็ปต์เป็นปารีสค่ะมันจะเป็นอะไรนะบาริจ้าให้แอปก็เป็นบาริสต้าถุงก็ไปขาดเสี่ยงไม่ต้องสุดเสียแต่มีถ่ายรูปไม่ได้ยุบดีไหมอ่ะบรู้หูขาดเหรอหูขาดมาต้องลองเทสนะคะเดี๋ยววันนี้ไปเทสกันเสียหายไหมบ่น่าจะเขาน่าจะเปิดเทสโชคดีจังที่ตัดสินใจจองโต๊ะไว้เน้นกินข้าวกับ